สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวมผลงานน่าดูของพระเอกหนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างซงเวยหลงมาให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับประวัติของหนุ่มคนนี้นะคะเขาเกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคมในปี 1999 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ซึ่งเขาก็เป็นทั้งนายแบบแล้วก็นักแสดงผู้มาพร้อมกับส่วนสูง 185 เซนติเมตรและเขาก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2015 เพียงระยะเวลาไม่นานก็มีผลงานซีรีส์ปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวซึ่งก็การันตีได้ว่าความสามารถของหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆและที่สำคัญไม่ว่าจะประกบคู่กับนางเอกคนไหนก็ดูชวนจิ้นชวนฟินเคมีสาธารณะไปหมดวันนี้แอดก็เลยรวบรวมผลงานน่าดูของหนุ่มคนนี้มาฝากทุกคนกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ Love for You เป็นซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มซ่งเวยหลงมาประกบคู่กับจางจิ้งอีซีรีส์แนวปัจจุบันที่ถ่ายทอดเรื่องราวของพระนางที่ได้รู้จักกันเพราะพ่อแม่ของพวกเขาเป็นเพื่อนกันจนกระทั่งทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆต่อกันที่ต่อมาเพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้ทั้งสองต้องจากกันไปแต่โชคชะตาก็ได้นำพาพวกเขากลับมาพบกันใหม่พร้อมกับเคลียร์ใจเรื่องราวในอดีตเรื่องต่อมาค่ะชายออนมีหรือดั่งตะวันฉายฉานเป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายของกูมานซึ่งก็ได้ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องนี้หนุ่มซ่งเวยหลงมาประกบคู่กับเจ้าจินม่ายซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนตั้งตารอคอยรวมถึงแอดด้วยเช่นกันเพราะความเคมีของคู่นี้นั้นน่ารักมากๆเล่าเรื่องราวความรักและการใช้ชีวิตของเนียซีกวงและหลินวีเซินที่พวกเขาต้องพบเจอกับบททดสอบและอุปสรรคต่างๆในชีวิตมากมายก่อนที่จะกลายมาเป็นรักที่สมหวังของกันและกันใครที่ชื่นชอบคู่นี้ก็ปักหมุดรอทางVTVได้เลยนะคะเรื่องต่อมาค่ะหอมกลิ่นพันลี้เป็นซีรีส์ที่หนุ่มซ่งเวยหลงมาประกบคู่กับจุยจิ้งอีซึ่งก็เป็นซีรีส์เรื่องที่2แล้วนะคะที่ทั้งคู่ได้มาประกบคู่กันเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคแฟนตาซีที่ดัดแปลงมาจากนิยายของจีนโดยนักเขียนนำปากกาฉือซื่อหลางที่ได้มีการปล่อยตัวอย่างออกมาให้ได้รับชมกันแล้วทางแอปพลิเคชันโยคูนั่นเองค่ะซึ่งก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของเหลยซิ่วหยวนจากเขาอัสดงและเสี่ยวปังฉุยเด็กกำพร้าแห่งชิงชิวที่ทั้งคู่มีอีกตัวตนที่ถูกปิดบังไว้ซึ่งได้จับพลัดจับผลูเข้าบำเพ็ญเป็นศิษย์ร่วมสำนักทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันและเกิดเป็นความรักแต่ทว่าต่อมามันกลับได้นำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวต่างๆที่พวกเขาไม่รู้รวมถึงตัวตนแท้จริงที่ซ่อนอยู่ของพวกเขาซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคอีกหนึ่งเรื่องที่แอดปักหมุดรอเช่นกันค่ะเพราะหนุ่มซ่งเวยหลงของเรามาในลุคย้อนยุคที่กล้าวใจมากเรื่องต่อมาค่ะ7คัมภีร์ผนึกมารเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันโยคูนะคะเรื่องนี้นอกจากคู่พระนางอย่างซงเวยหลงและหลิวฮาวชุนแล้วยังมีพระเอกหนุ่มหล่อที่มาร่วมแสดงในบทบาทสมทบด้วยซึ่งนั่นก็คือเอารุ่ยเพิงนั่นเองค่ะเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีที่มีความลึกลับและน่ากลัวซ่อนอยู่รอให้หาคำตอบเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปในอดีตที่ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นและจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้ทำให้ต่อมาได้เกิดการรวมกลุ่มของวัยรุ่น5คนที่มีเป้าหมายเดียวกันและแต่ละคนต่างก็มีความสามารถที่แตกต่างกันที่ได้รวมทีมกันเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายจากต่างมิติและตามล่าเพื่อจัดการกับจิตปีศาจที่อาจมีผู้อยู่เบื้องหลังคอยควบคุมทุกอย่างตั้งแต่แรกตามไปสืบและไขความลับกับพวกเขากันนะคะใครที่ชอบซีรีส์แนวมิตรภาพต่อสู้ตื่นเต้นระทึกขวัญไม่เน้นหวานมากก็ไปดูกันนะเรื่องนี้2หนุ่มหล่ออย่างซงเวยหลงและอ่าวรุ่ยเพิงก็มาสาดความหล่อและความดุดันชนิดที่แบบว่าไม่เกรงใจใครจริงๆค่ะเรื่องต่อมากวานน้อยแรกรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันโมโนแม็กนะคะเรื่องนี้หนุ่มซ่งเวยหลงมาประกบคู่กับเป่าซ่างเอินเป็นซีรีส์ย้อนยุคโรแมนติกฮิวใจอีกหนึ่งเรื่องที่แอดอยากแนะนำมากๆบอกเล่าเรื่องราวของหมิงฐานคุณหนูซีแห่งจวนจิงอันโหซึ่งพ่อของเธอกุมอำนาจกองทัพทหารอย่างซีที่พอผิดหวังจากความรักจึงได้ไปขอคู่ที่วัดศักดิ์สิทธิ์จนได้สมหวังกับเขาเจียงซุยติงเป่ยอ๋องแม่ทัพหนุ่มผู้เก่งกาจและหล่อเหลาที่เขาจำคำขอของเธอได้ทุกอย่างอีกทั้งยังตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบอีกต่างหากจึงขอพระราชทานสมรสเพื่อแต่งงานกับเธอแต่เพราะการแต่งงานในครั้งนี้ทำให้มีผู้ที่เสียเปรียบซึ่งเกี่ยวพันกับคดีทุจริตเบี้ยหวัดทหารที่พระเอกกำลังตามสืบอยู่จึงทำให้ทั้งคู่ถูกคิดร้ายจากผู้ที่ไม่หวังดีแต่ติงเป่ยอ่องของเราก็ปกป้องนางเอกได้ดีมากๆแถมคลั่งรักสุดๆ
ใครที่ชอบเคมีของคู่นี้ก็ไปฟินกันค่ะเรื่องต่อมาปรารถนาสองฟากฟ้าเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV นะคะเรื่องนี้หนุ่มซ่งเว่ยหลงมาประกบคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแองเจล่าเบบี้เล่าเรื่องราวในช่วงสถานการณ์ชายแดนวุ่นวายที่ทำให้เกิดสงครามของเผ่าต่างๆจินฉีหลัวบุตรสาวคนโตที่เก่งเรื่องหัวการค้าและด้านการคิดค้นอาวุธต่างๆผู้สืบทอดรอยช่างแห่งเยี่ยนนานที่เธอได้ใช้สถานะบุตรชายคนโตมาตั้งแต่7 ขวบนามว่าจินเฟยฝานและได้ออกตามหาส่วนประกอบสำคัญของการทำอาวุธเพื่อปกป้องแคว้นทำให้ได้เจอกับเขาเสวียนเลี่ยแม่ทัพผู้นำเผ่าเสวียนแห่งเป่ยเซียนที่เก่งด้านการต่อสู้และสงครามที่แอบสืบหาตัวจินเฟยฝานเพื่อต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อแม่ตัวเองแต่ไม่รู้ว่าคนที่เขาตามหาเป็นเธอที่ปลอมตัวเป็นชายดังนั้นเขาจึงเก็บเธอไว้ข้างกายเพื่อสืบหาความจริงแต่ต่อมาเขากลับทึ่งในความสามารถของเธอจนตกหลุมรักตามไปลุ้นกันนะคะว่าความรักท่ามกลางสงครามของเขาและเธอในครั้งนี้จะจบลงอย่างไรเรื่องต่อมาค่ะยอดบุรุษพิคดีเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด29ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV นะคะเรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคสืบสวนสอบสวนเพื่อปราบปรามทุจริตในราชวงศ์ที่นอกจากพระเอกอย่างหนุ่มซ่งเว่ยหลงแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อซึ่งนั่นก็คือจิงปอรันมาร่วมแสดงด้วยเล่าเรื่องราวของบุรุษ2 คนที่มีฐานะและนิสัยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันลิบลับแต่ทว่าพวกเขากับมีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือการไขคดีทำให้ทั้งคู่ได้จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นทั้งมิตรสหายและอาจารย์ร่วมมือกันไขคดีปริศนาอย่างรู้ใจเมื่อคนหนึ่งชอบการไขคดีเป็นชีวิตจิตใจกับอีกคนหนึ่งที่เป็นขุนนางชั้นสูงผู้ที่มีเป้าหมายไขคดีเพื่อล้างมลทินให้พ่อของตัวเองเรื่องราวการสืบคดีของพวกเขาจะลึกลับเข้มข้นและน่าติดตามขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาไขคดีปริศนามนุษย์ไบโอนิกเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด12ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะเรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนแนวปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดีที่เชื่อมโยงกับโลกอนาคตซึ่งก็ได้หนุ่มซ่งเว่ยหลงมาประกบคู่กับหวนฉีเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วของมนุษย์ไบโอนิกที่ไม่ต่างจากมนุษย์ปกติทั่วไปเพื่อนำมาใช้แทนมนุษย์ปกติในอนาคตที่สามารถควบคุมชีวิตและจิตใจได้แต่ทว่าต่อมาพวกมันกลับมีความคิดที่เปลี่ยนไปและไม่สามารถควบคุมได้จึงกลายเป็นของต้องห้ามและโดนสังเกตในที่สุดเป็นเหตุให้นำมาซึ่งการฆ่าล้างมนุษย์ไบโอนิกอย่างต่อเนื่องจนทำให้เกิดการหลบซ่อนตัวดังนั้นองค์กรที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพระเอกและนางเอกที่ได้ร่วมมือกันสืบและแกะรอยหามนุษย์ไบโอนิกรวมถึงความลับที่ซ่อนไว้เรื่องนี้หนุ่มซ่งเว่ยหลงมาในลุคนักสืบที่ทรงโจรแต่โดนใจมากเท่สุดเรื่องต่อมาค่ะโอลหม่านหัวใจยายบัณฑิตจอมป่วนเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Monomax นะคะเรื่องนี้หนุ่มซ่งเว่ยหลงมาประกบคู่กับจุยจิ้งอีเป็นเรื่องแรกเล่าเรื่องราวของเวินซี่สตรีแสนฉลาดที่ต้องปลอมตัวเป็นบุรุษโดยใช้นามเหวินปิ้งชื่อของน้องชายที่ป่วยอยู่ออกมาหารายได้เธอทำทุกอย่างเพื่อจุนเจือครอบครัวจนกระทั่งมารับงานช่วยทุจริตในการสอบจึงได้พบกับเขาเฟิงเฉิงจิ้นซึ่งเห็นในความสามารถและไหวพริบจึงคิดช่วยสนับสนุนให้สอบเข้าสำนักศึกษาและเธอก็ทำสำเร็จรวมถึงได้รู้จักสหายสนิทเพิ่มอีก2จากนั้นทั้ง4ก็ช่วยเหลือกันตลอดแต่ต่อมาเขากลับได้รู้ว่าเธอเป็นหญิงและเขาเองก็ได้เผยรักเธอเข้าแล้วตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราววุ่นๆนี้จะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนเรื่องนี้แอดดูไปอมยิ้มไปค่ะไม่ดราม่ามากสนุกเรื่องต่อมาค่ะถักทอรักที่ปลายฝันเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV นะคะเรื่องนี้ซ่งเว่ยหลงมาประกบคู่กับฐานส่งวินเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่เนื้อหาดีมากๆกับเรื่องราวความรักความผูกพันของ3พี่น้องต่างสายเลือดที่ซ่อนความรู้สึกและบาดแผลในใจแต่ทั้ง3ก็ถูกเลี้ยงมาด้วยความรักความอบอุ่นทำให้สนิทสนมกันและเติบโตมาอย่างดีอีกทั้งยังผ่านเรื่องราวทั้งทุกข์และสุขร่วมกันแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเส้นทางชีวิตของทั้ง3ก็ถึงคราวต้องแยกจากกัน9 ปีผ่านไปทั้ง3ได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งแต่ครั้งนี้ชายหนุ่มทั้ง2กลับมาพร้อมความรู้สึกที่มีต่อน้องสาวคนนี้ในแบบที่ไม่เหมือนเดิมเพราะพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ตกหลุมรักเธอตามไปลุ้นกันนะคะว่าบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรเรื่องต่อมาค่ะหยุดรักไว้กลางใจเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด50ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน VTV นะคะ
นะคะเรื่องนี้ซงเวยหลงมาประกบคู่กับลินหวินเล่าเรื่องราวของเฉียวม่านและหนานเซิงพี่น้องฝาแฝดที่พ่อแม่หย่ากันในวัยเด็กทำให้ทั้งคู่ต้องแยกกันอยู่วันเวลาผ่านไปเฉียวม่านในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนก็ได้พบกับเขาหลินเหอผิงศิลปินหนุ่มที่ผันตัวไปเป็นพันธารักและเธอก็ตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบแต่ทว่าเขาเองกลับคอยติดตามเธอเพราะเห็นว่ามีหน้าตาคล้ายกับหนานเซิงซึ่งเป็นอดีตคนรักของเขาที่ก่อนหน้านี้คิดว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วและสองคนนี้กลับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันทำให้เขาสงสัยว่าเธอเป็นใครกันแน่สุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะรักแรกของสาวใหญ่เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด41ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix นะคะเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวความรักต่างวัยของสาวรุ่นใหญ่กับหนุ่มวัยทีนที่ทำให้คนดูใจฟูมากๆแถมยังลุ้นตามสุดๆเรื่องนี้หนุ่มซ่งเว่ยหลงมาประกบคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างวิกตอเรียซ่งเล่าเรื่องราวของคณะสาวสวยทรงเสน่ห์แถมทำงานเก่งในวัยเลข3ที่เธอลัคกี้อินเกมแต่ไม่ลัคกี้อินเลิฟจนกระทั่งได้มาเจอกับเขาหยวนซ่งหนุ่มรุ่นน้องพนักงานฝึกหัดในบริษัทที่เข้ามาใหม่ที่อายุห่างกันถึง10 ปีแต่เด็กคนนี้มันร้ายแถมเตาะเธอหนักมากจนทำให้เธอหวั่นไหวและกลายเป็นความรักต่างวัยขึ้นแต่ทว่าเพราะความแตกต่างทางอายุและสถานะทางสังคมรวมไปถึงข้อห้ามในที่ทำงานจึงกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้เธอรู้สึกกังวลและไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้ทำให้เธอต้องปิดบังและซ่อนความลับนี้ไว้ตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะก้าวผ่านอุปสรรครักครั้งนี้ไปได้อย่างไรแต่บอกเลยค่ะว่าเป็นรักต่างวัยที่ฟินมากเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ผลงานของหนุ่มซ่งเวยหลงที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมก็อย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย